ไม่ได้ขึ้นมาใช่ปะมาเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับมันมีอยู่7 ชั้นนะครับตอนนี้ขึ้นมาชั้นที่2ชั้นที่3สูงมากถือว่าจะเหนื่อยเล็กน้อยง่ายกว่าเวลาขึ้นนี่ขึ้นมาชั้นที่3แล้วนะครับขึ้นมาชั้นที่3เป็นวิวที่ก็โอเคสวยดีนะครับเป็นน้ำตกขาวใสสะอาดเชียวนะครับนี่คือชั้นที่3นะครับชั้นที่2ผมไม่ได้ถ่ายนะฮะเดี๋ยวลงไปถ่ายให้นี่คือน้ำตกนี่ครับชั้นที่3นะครับชั้น7คือตรงไหนอีกนะชั้น7อ่ะขึ้นมาไม่ได้แล้วครับจุดแค่นี้ครับจุดแค่นี้นะไปไกลครับมี9 ชั้นไกลเป็นวันเลยจริงๆเมื่อก่อนผมเคยไปมาแต่ไม่รู้ไปช่องไหนไปช่องนี้มั้งขึ้นมาเนี่ยเลยผมเคยไปมาอยู่ตอนนั้นอ่ะขึ้นมายันชั้นบนนั่นแหละนี้ด้วยตอนนี้มันไปไม่ได้แล้วมันปิดทางไปแล้วเรามาได้สูงจุดแค่ชั้น3นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำให้ขึ้นไปเป็นน้ำตกที่ก็สวยในระดับหนึ่งนะครับมีวิวทิวทัศน์ที่โอเคสวยงามจริงๆแล้วมันขึ้นได้อีกนะครับขึ้นได้ถึงข้างบนนู่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเส้นทางที่ให้ขึ้นเขาปิดเขาไม่ให้ขึ้นมันอันตรายนะมันสูงจึงมันก็จะเลาะตรงนี้ไปนะครับเลาะบริเวณนี้ไปนะครับผมเคยขึ้นตอนผมสมัยหนุ่มๆนะครับให้ดูนะครับความสวยงามของน้ำตกคลองน้ำไหลบ้านเรานะครับอำเภอคลองลานนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ครับจริงๆเราขึ้นได้หลายชั้นนะครับแต่วันเดี๋ยวตอนนี้เขาปิดเขาไม่ให้ขึ้นดูด้านบนนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำสวยใสเป็นสายทานยาวลงไปจะมีผู้คนเล่นอยู่ข้างล่างนู้นครับเห็นครับไกลๆนู้นนะครับอยู่ข้างล่างเลยเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายชั้น2ให้ดูนะครับนั่นคือคนที่อยู่ข้างล่างนะครับไกลมากจริงๆก็จะมีชั้น2นั่งอยู่นู้นไหนวะก็เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายชั้น2ให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้น3จริงๆแล้วมันขึ้นไปได้เมื่อก่อนนี้ผมเคยขึ้นช่องนี้นะครับผมขึ้นไปช่องนี้เนี่ยครับผมเคยขึ้นไปช่องนี้แล้วก็เดินขึ้นไป
แต่ตอนนี้เจ้าที่เขาไม่ให้ขึ้น ก็เป็นน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับ สวย แอ่งนี้คือเป็นแอ่งน้ำสำหรับคนโตลงเล่นได้นะครับ เด็กอาจจะลงเล่นไม่ได้มันอาจจะลึกนะครับเด็กต้องเล่นชั้นล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตะโขดหิน แกดูเลยไหมวะน่ะสันเก่าอ่ะต้นไม้นู่นมา ขึ้นไปบนอ่ะแต่ว่า ตกไปทุกวันเนี่ยอยู่ จริงๆมันขึ้นได้แหละเดี๋ยวเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะลงไปถ่ายชั้น 2ให้ดู นี่ก็เป็นชั้นที่ 2ขึ้นไปข้างบนชั้นที่ 3ไปแล้วล่ะไปกันต่อ ไป นี่เป็นชั้นที่ 2นะครับชั้นที่ 2ลงเล่นน้ำกัน แกดูเด็กหรือแม่เปียกน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ